บาทก่อน200,000กว่า100,000ไม่ต้องเข้ามาไม่ต้องเสนอหน้ามาฉันเงิน200,000ฉันขอรับผิดชอบเองขอรับจะเป็นตายแล้วยังไงฉันขอรับผิดชอบเงิน200,000ถ้ามึงตายล่ะถ้าฉันตายให้ถือใช่ว่าฉันตายในหน้าที่แล้วเป็น200,000พอฉันตายปั๊บเธอไปเอาเงิน200,000แล้วไปจ้างหมอลำมางานของฉันเอาคณะไหนใจเกินร้อยเอาทำไมมึงไม่เอาเสียงที่6วุ่นวายเหลือเกินถ้างั้นมึงก็เข้าไปสู้ต่อสู้ให้ถึงที่สุดมึงต้องสู้สิอีกกำตาไม่ได้กันนะกำมาดีกำมาเอ๊ะอีสาหัวทำไมกูว่าหัวจะไหนเนาะจะได้เอาตีหน้าผากกันก็เอาควันมูหัวง่วงสิค่ะเป็นยังไงโอ้โนมันก็ต้องเข้าไปสู้200,000เจอกูแน่นอน